Bonjour วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอธิบายหรือการบอกความรู้สึกของเรานะคะว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไงอยู่คำศัพท์เกี่ยวกับการบอกความรู้สึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำคุณศัพท์ก็คือ adjective หรือว่าอาจจะใช้คำนามก็ได้นะคะแต่เราจะต้องใช้คู่กับ verb หรือว่าคำกริยานะคะเดี๋ยวเรามาดูคำกริยากันก่อนว่าเราใช้คำกริยาอะไรบ้างในการอธิบายความรู้สึกของเราค่ะ Nous allons utiliser les verbes se sentir, par exemple je me sens, et le verbe être, par exemple je suis, et après ces verbes sont suivis de l'adjectif. Puis nous allons utiliser le verbe ressentir, par exemple je ressens, suivi du nom. ค่ะก็คริสตินได้อธิบายไปว่าเราจะใช้ verb ได้ทั้งหมด3ตัวนะคะก็คือ2ตัวแรกเนี่ยตัวแรกคือ verb se sentir อันนี้ก็คือแปลว่ารู้สึกถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะหรือว่า verb ตัวที่2คือ verb être นะคะอันนี้2ตัวนี้เราจะใช้ตามด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์นั่นเองส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้คำนามเราก็จะต้องใช้ verb se sentir นะคะอันนี้ก็คือเราจะตามด้วยคำนามถ้าเกิดเราจะใช้แบบตัวนี้นะคะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ Content, contente. คำนี้นะคะแปลว่ามีความสุขแต่ว่าคำแรกกองตั้งก็คือใช้กับเวลาที่ผู้พูดเป็นผู้ชายเพราะว่าคำในภาษาฝรั่งเศสเขาจะมีแบ่งเพศว่าเป็นเพศหญิงเพศชายแต่ถ้าผู้พูดเป็นผู้หญิงก็จะใช้เป็นกองตั้งนะคะก็คือจำง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าผู้เป็นผู้หญิงเนี่ยเราจะมีการเติมตัวด้านหลังก็จะเป็นแสดงให้เห็นว่าเป็นเพศหญิงแล้วก็ออกเสียงตัวท้ายชัดๆ Content, contente. เห็นไหมคะการแตกต่างก็คือการออกเสียงตัวท้ายอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบ่งเพศชายกับเพศหญิงแปลว่ามีความสุข Ou heureux, heureuse. ค่ะสองคำนี้ก็แปลว่ามีความสุขเหมือนกันก็คือจะใช้คำไหนก็ได้นะคะ Par exemple, ma fille a réussi son examen, je suis contente, ou je suis heureuse, ou je ressens de la joie. ค่ะตัวอย่างก็อย่างเช่นลูกสาวของฉันสอบผ่านฉันมีความสุขนะคะก็คือจะใช้เป็นคำไหนก็ได้ในที่นี้จะเห็นว่าคริสตินใช้ verb être je suis แล้วก็ตามด้วย adjective contente หรือว่า heureuse แล้วก็ประโยคสุดท้ายที่คริสตินพูดเมื่อกี้นะคะ je ressens de la joie ค่ะอันเนี้ยก็ความหมายเดียวกันแปลว่าฉันมีความสุขแต่ว่านี่คริสตินจะเลือกใช้ verb ressentir แล้วก็ตามด้วยคำนามที่ให้ความหมายเดียวกันว่าฉันมีความสุขค่ะ Triste, ค่ะอันนี้แปลว่าเศร้านะคะอันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายผู้พูดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้คำเดียวกัน malheureux ou malheureuse. ค่ะถ้ามี2คำอย่างนี้ก็คือคำแรกเป็นผู้ชายคำที่2เติมด้านหลังเป็นผู้หญิงก็แปลว่าไม่มีความสุขค่ะ La tristesse. อันนี้เป็นคำนามแปลว่าความเศร้า Son amie a oublié que c'était son anniversaire, elle se sent triste, elle est malheureuse, elle ressent de la tristesse. ค่ะอันนี้นะคะก็คือแปลว่าเพื่อนของเธอลืมว่าเป็นวันเกิดของเธอเศร้าเธอรู้สึกเศร้านั่นเองก็จะเห็นว่าคริสตินก็จะใช้แบบทั้ง3ตัวให้เราดูเลยนะคะว่า2ตัวแรกเนี่ยจะตามด้วย adjective แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะตามด้วยคำนามนะคะ Amoureux ou amoureuse. ค่ะอันนี้แปลว่าหลงรักหรือว่ามีความรัก L'amour. แปลว่าความรักเป็นคำนาม Je suis amoureuse de cet homme. อันนี้แปลว่าฉันหลงรักผู้ชายคนนี้อันนี้ก็คือจะเห็นว่าคริสตินนะคะใช้ verb être แล้วก็ตามด้วย adjective นะคะ Je ressens de l'amour pour cet homme. อันนี้ก็แปลว่าฉันรู้สึกรักผู้ชายคนนี้หรือว่าฉันหลงรักผู้ชายคนนี้นะคะแต่ว่านี้คริสตินจะเลือกใช้ verb ressentir ก็เลยตามด้วยคำนามค่ะ Fatigué, อันนี้แปลว่าเหนื่อยค่ะอันนี้จะออกเสียงเหมือนกันทั้ง2คำแต่ว่าเวลาเขียนเนี่ยถ้าเกิดเป็นเพศหญิงเป็นผู้หญิงเป็นคนพูดจะตามหลังด้วยตัวออกมาอีก1ตัวค่ะแปลว่าเหนื่อย une fatigue. อันนี้เป็นคำนามแปลว่าความเหนื่อย Je travaille trop, je me sens fatigué. ค่ะอันนี้ก็แปลว่าฉันทำงานมากเกินไปฉันรู้สึกเหนื่อยนะคะอันนี้คริสตินเลือกใช้ verb ที่ตามด้วย adjective
Je ressens une grosse fatigue. Je travaille trop pendant la semaine. อันนี้แปลว่าฉันรู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่าฉันทำงานมากเกินไปในช่วงสัปดาห์นี้นะคะอันนี้ก็คือเห็นว่าเหมือนกันจะใช้แวร์บที่ตามด้วยคำนาม Coléreux ou coléreuse. อันนี้แปลว่าโกรธ Une colère. อันนี้เป็นคำนามแปลว่าความโกรธ Mon chat a cassé mon vase préféré. Je suis en colère. ค่ะอันนี้แปลว่าแมวของฉันทำใจกรรใบโปรดของฉันแตกฉันโกรธ Je ressens de la colère. ค่ะอันนี้ก็แปลว่าฉันรู้สึกโกรธอันนี้ก็คือใช้ verb ressentir ก็แน่นอนตามด้วยคำนามค่ะ Surpris ou surprise. อันนี้ก็แปลว่าประหลาดใจแปลกใจค่ะ Une surprise. อันนี้ก็แปลว่าความประหลาดใจก็คือเป็นคำนามนั่นเองความหมายเดียวกันแต่เป็นคำนาม Je suis surpris de te voir ici ou je suis surprise de te voir ici. ค่ะอันนี้ก็คือแปลว่าฉันประหลาดใจที่ได้เจอคุณที่นี่แต่ว่าที่ความต่างกันที่คริสตินพูดเมื่อกี้คือประโยคแรกเนี่ยผู้พูดเป็นผู้ชายเขาก็จะไม่ออกเสียงท้ายตัว s แต่ว่าพอผู้พูดเป็นผู้หญิงเขาก็จะเติมตัวเข้าไปหลังจาก s แล้วก็ออกเสียง s เนี่ยค่ะ Ou quelle surprise, tu es venu. ค่ะอันนี้ก็คือแปลว่าช่างน่าแปลกใจจริงๆคุณมาแล้ว Stressé. ค่ะอันนี้แปลว่าเครียด Un stress. อันนี้แปลว่าความเครียดเป็นคำนาม Je suis stressé de passer mon oral de français. แปลว่าฉันเครียดที่จะต้องสอบปากเปล่าในวิชาภาษาฝรั่งเศสค่ะอันนี้ก็สังเกตว่าคริสตินก็จะใช้ verb être นะคะแล้วก็ตามด้วย adjective Ou je me sens stressé. ความหมายเดียวกันแปลว่าฉันรู้สึกเครียดฉันเครียด Je ressens du stress quand je passe un oral de français. ค่ะอันนี้หรือถ้าเราอยากจะใช้เป็นคำนามเราก็สามารถใช้ verb ressentir นะคะก็จะตามด้วยคำนามก็ว่าฉันรู้สึกเครียดเมื่อฉันจะต้องสอบปากเปล่าวิชาภาษาฝรั่งเศส Angoissé. อันนี้นะคะแปลว่ากลัว Une angoisse. อันนี้ก็คือเป็นคำนามแปลว่าความกลัว Je suis angoissé quand je me retrouve dans le noir. แปลว่าฉันกลัวที่จะต้องอยู่ในความมืดค่ะ Ou je ressens une angoisse quand je me retrouve dans le noir. อันนี้ก็ความหมายเดียวกันแต่ว่าประโยคแรกเนี่ยคริสตินก็คือใช้ adjective แล้วก็ประโยคที่2ใช้คำนามค่ะค่ะวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้คำศัพท์มากมายเกี่ยวกับการอธิบายหรือว่าการบอกถึงความรู้สึกของเรานะคะก็อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์นะคะลองฝึกพูดฝึกใช้กันดูนะคะแล้วถ้ามีคำถามอะไรนะคะก็สามารถส่งข้อความมาหาพวกเราหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะÀ bientôt